โอ้ยนอเสียงแค้นคือมวนแท้นอคือทอดแฟนเก่าแท้นอคนแม่นที่เบิดสิทธิ์หักคราวนั้นออกพรรษาได้มาหูจักได้เบิ่งบังไฟพญานาคพ่อหักที่เมืองน้องคายเสียดายหากได้บ่ดนก็มีคนไม่อาจเอาไปเสียงแค้นที่เมืองน้องคายเลยกลายเป็นเสียงเอิ้นน้ำตาสุดแดนหักเฮาคือทอดบ่เศร้าแต่เป็นคือเก่าบ่ได้มื้อนี้เพิ่นมีผู้ใหม่สิก้าวกลับไปว่าโอ้ฮะโอ้ยยันแฟนเอ่ยว่าก็หัวแฟนเก่าน้ำตาพังยาวเมื่อเสียงแค้นแววมาวอนพ่อพระไตรช่วยเป่าคาถาให้ลูกเศร้าหักเศร้าคือทอดแฟนเก่าได้บ่โอ้ยนอแค่บอกกันน้องสิเศร้าแค่กันตอนหน้าพ่อพระไตรวันนั้นทุกคำยังอยู่ในใจเสียดายหากได้บ่ดนก็มีคนไม่อาจเอาไปเสียงแค้นที่เมืองน้องคายเลยกลายเป็นเสียงเอิ้นน้ำตาสุดแดนหักเฮาคือทอดบ่เศร้าแต่เป็นคือเก่าบ่ได้มื้อนี้เพิ่นมีผู้ใหม่ที่ก้าวกลับไปว่าโอ้ฮะโอ้ยยันแฟนเอ่ยว่าก็หัวแฟนเก่าน้ำตาพังยาวเมื่อเสียงแค้นแววมาวอนพ่อพระไตรช่วยเป่าคาถาให้ลูกเศร้าหักเศร้าคือทอดแฟนเก่าได้บ่สุดแดนหักเฮาคิดทอดบ่เศร้าแต่เป็นคือเก่าบ่ได้มื้อนี้เพิ่นมีผู้ใหม่ที่ก้าวกลับไปว่าโอ้ฮะโอ้ยยันแฟนเอ่ยว่าก็หัวแฟนเก่าน้ำตาพังยาวเมื่อเสียงแค้นแววมาวอนพ่อพระไตรช่วยเป่าคาถาให้ลูกเศร้าหัก